สวัสดีนะครับแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่มางานในวันนี้นะครับก็ผมก่อนอื่นเนี่ยผมขอแนะนำหน่อยที่เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของผมนะครับท่านดรพีรพัฒน์ฝอยทองครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับก็สำหรับในการที่ผมจะมาแถลงในวันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินงานนะครับบทบาทหน้าที่ต่างๆที่มีต่อบริษัท Dreamer Society Management นะครับในการที่เราดูแลเรื่องค่ายเพลง Brother Music น้องๆศิลปินวง Proxy นะครับแล้วก็รวมถึงในเรื่องของสถานะของผมในตอนนี้ในปัจจุบันนี้ครับบริษัท Dreamer Society เนี่ยครับเราเริ่มก่อตั้งเนี่ยประมาณเมื่อปี 2562 นะครับแล้วก็โดยมีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อที่จะบริหารศิลปินไอดอลนะครับตอนนั้นเราก็ทำโปรเจกต์ The Brothers โอเคซึ่งในการทำโปรเจกต์ The Brothers เนี่ยครับเราก็ได้ศิลปินมาที่เป็นศิลปินในปัจจุบันนี้มีสมาชิกทั้งหมด 6 คนนะครับก็คือน้องๆวง Proxy โดยที่ตลอดระยะเวลาที่มีการบริหารศิลปินที่ผ่านมาเนี่ยครับผมเองก็อยู่ในฐานะของผู้ถือหุ้นบริษัทนะครับโดยที่ผู้ถือหุ้นบริษัทเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3คนด้วยกันก็จะมีผมมีคุณสิทธมนแล้วก็มีบริษัท Independent Artist Management นะครับซึ่งในการบริหารจัดการก็คือว่าโดยส่วนในเรื่องของ Operation การบริหารจัดการทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ผมตอนนี้ถ้าทางผมเนี่ยผมจะหมายถึงว่าผมและคุณสิทธมนนะครับถ้าทางเขาหรือฝ่ายเขาเนี่ยผมจะหมายถึงทางบริษัท Independent Artist Management นะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยครับในการบริหารจัดการต่างๆที่ผ่านมาการบริหารศิลปินการบริหารเรื่องงานเพลงเรื่องงานประชาสัมพันธ์เรื่องบริหารของพรีเซนเตอร์นะครับเรื่องการจัดการต่างๆเพื่อให้มันเกิดชิ้นงานนะครับในเรื่องของ Merchandise ด้วยในเรื่องของพนักงานในออฟฟิศด้วยก็จะเป็นทางฝ่ายผมนะครับส่วนทางบริษัท Independent เนี่ยครับก็จะดูแลในเรื่องของด้านการเงินนะครับแล้วก็เพราะว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะตกลงกันแล้วก็มีพันธะร่วมกันในเรื่องของการทำงานในแบบนี้เมื่อประมาณปี 2567 นะครับเป็นช่วงที่มีคอนเสิร์ตของ Proxy ครั้งที่ 2 คอนเสิร์ตใหญ่ก็เป็นช่วงรอยต่อที่มีการเปลี่ยนถ่ายการบริหารจัดการนะครับก็ตั้งแต่นั้นจนตลอดปี 2567 เนี่ยครับการบริหารจัดการในการเปลี่ยนถ่ายเนี่ยก็มันมีความที่จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยครับในสิ่งที่การที่เราบริหารเนี่ยระหว่างทางที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการคุยกันมีการตกลงร่วมกันทั้ง2ฝ่ายโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆต่างๆเพราะว่ามันต้องมีการอนุมัติงบประมาณค่าใช้จ่ายร่วมกันการตัดสินใจการตกลงร่วมกันอันนี้เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันในการทำงานเป็นมาตรฐานที่บริษัท Dreamer ได้ทำมาโดยตลอดนะครับแต่ในปี 2517 เนี่ยครับการจัดการในการบริหารต่างๆเหล่านั้นเนี่ยข้อมูลต่างๆซึ่งเราควรจะได้มีการตกลงร่วมกันในการตัดสินใจร่วมกันเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นนะครับรวมถึงการดีลการทำงานโปรเจกต์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยผมบางอย่างโดยที่สำคัญเนี่ยผมไม่ได้รับทราบข้อมูลหรือไม่รู้มาก่อนเราจึงได้พยายามที่จะปรึกษาหารือกันนะครับโดยการสอบถามหรือมีการประชุมร่วมกันเพื่อจะหาจุดร่วมในตรงนี้ให้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในหลายๆครั้งสิ่งที่เราทวงถามสิ่งที่เราถามไปรวมถึงทั้งในเรื่องของการพูดคุยกันทั้งในเรื่องของการทำหนังสือในหลายๆฉบับนะครับในสิ่งที่เราได้รับตอบกลับมาเนี่ยเราก็ไม่ได้รับทราบข้อมูลที่เพียงพอ
นะครับดังนั้นตลอดทั้งปี 2517 เนี่ยตลอดทั้งปี 2568 เนี่ยครับจึงทำให้ทางฝ่ายเราเนี่ยครับแทบจะไม่รับทราบข้อมูลมาก่อนนะครับจึงทำให้เรื่องของการตัดสินใจร่วมกันไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์หรืองานต่างๆเนี่ยครับมันก็จะขาดหายไปในส่วนนี้นะครับพอมาถึงณปัจจุบันนี้เนี่ยครับเมื่อประมาณสักสัปดาห์ก่อนนะครับก็ซึ่งมันมีต้องบอกว่าจนประมาณปลายปี 2568 เนี่ยครับก็มีการใช้กระบวนการในการประชุมนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงรายชื่อกรรมการนะครับโดยที่เอาชื่อกรรมการชื่อผมและชื่อคุณสิทธมนต์ออกแล้วก็เพิ่มคนมา1 คนนะครับโอเคก็จึงทำให้ในตอนนี้เนี่ยครับในรายชื่อที่อยู่ในกรมพัฒนาธุรกิจและการค้าชื่อของเจษฎาพรผลดีแล้วก็คุณสิทธมนต์เนี่ยไม่ได้อยู่ในชื่อของกรรมการบริหารนะครับดังนั้นในเรื่องของการจัดการบริหารตอนนี้เนี่ยก็เท่ากับทางเราเนี่ยครับไม่ได้ที่จะมีโอกาสได้รู้ได้เห็นได้ตัดสินใจและได้เข้ามามีส่วนร่วมของการจัดการบริหารของน้องๆศิลปินวง Proxy และค่าย Brother Music เลยครับผมอันนี้คือสถานะในปัจจุบันนี้ครับระหว่างการทำงานมันเกิดอะไรขึ้นครับมีการเปลี่ยนแปลง หมายถึงว่ายังไงนะครับระหว่างการทำงานก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาครับมันมีปัญหาอะไรกันที่เกิดขึ้นถึงมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเปลี่ยนผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเหตุผลที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยได้เหมือนกับเราได้สร้างศิลปินน้องๆวง Proxy มาได้ในระดับหนึ่งเขาดังในระดับหนึ่งแล้วก็ผมเองคิดว่าด้วยศักยภาพของผมเองเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะสามารถต่อยอดให้เขาเนี่ยไปได้ไกลกว่าเดิมซึ่งเจตนาของผมคือว่าผมอยากจะให้น้องๆ Proxy เนี่ยไปได้ไกลที่สุดเท่าที่จะสามารถไปได้ดังนั้นพาร์ทเนอร์ที่เราทำงานด้วยนะครับเราเลยเห็นถึงศักยภาพของเขานะครับเพราะว่าทางบริษัทของพาร์ทเนอร์เนี่ยก็มีบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในเรื่องของสายป่านคอนเนคชั่นต่างๆผมว่าเขาน่าจะไปได้ไกลและจะผลักดันน้องไปได้ไกลกว่าเดิมผมเชื่อแบบนั้นครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงติ๊กมาอยู่บทบาทครับผมแล้วก็ผมจะทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนแปลงบทบาทซึ่งแต่ว่าในบทบาทของผมเนี่ยผมก็ยังคงดูน้องๆเขาอยู่นะครับในฐานะของผู้บริหารก็เราก็คิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดโปรเจกต์ต่างๆขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดการพูดคุยกันเหมือนที่เราเคยทำมานะครับพี่ติ๊กจำได้ครับสิ่งที่เราไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้มันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ครับไปไม่มีตอบกลับมาหรือว่าสิ่งที่เราเสนอไปมันเริ่มตั้งแต่ช่วงต้นปี 2568 ครับผมก็ผมก็คิดว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันดูเงียบๆไปผมก็โปรเจกต์ต่างๆมันเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็อยากจะรู้แล้วก็มันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้ติดต่อไปว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างก็เลยทราบข้อมูลบางอย่างเพิ่มเติมมากขึ้นก็คือในเรื่องของเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่เราต้องย้ายออฟฟิศด้วยนะครับแล้วก็ทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็คือว่าในเรื่องของพนักงานที่จัดจ้างมาเพิ่มโดยมีนัยสำคัญก็คือว่าจากเดิมเนี่ยเรามีพนักงานอยู่ประมาณ8 คนพอผมเริ่มเข้าไปที่จะขอทราบข้อมูลนะครับก็เลยทราบว่าพนักงานเนี่ยกลายเป็น20 กว่าคนอย่างมีนัยสำคัญครับผมแล้วมีเรื่องอื่นๆที่มันอาจจะมีการตกลงหรือดีลกันไว้แล้วบ้างหรือว่าในสิ่งที่กำลังจะเกิดโปรเจกต์เนี่ยซึ่งผมไม่ได้รับทราบสถานการณ์ตอนนี้มันเราในฐานะคนที่ปกป้องน้องๆครับเหมือนโดนขโมยลูกไหมครับมันไม่ใช่แบบโดนขโมยลูกหรอกครับคือผมคิดว่าจริงๆแล้วมันเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อหาผลประโยชน์ที่ดีที่สุดโดยเฉพาะในเรื่องของศิลปินนะครับแล้วก็ผมเองก็มีความตั้งใจอยู่แล้วว่าเราอยากจะส่งเสริมน้องๆ Proxy ให้เติบโตไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้โดยที่เป็นการร่วมมือกันเป็นการร่วมมือร่วมแรงกันครับแล้วมันผิดพลาดตรงไหนทำไมทางเขาถึงได้ตัดเราออกจากระบบขนาดนั้นอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
ครับ พี่ติ๊กย้อนกลับไปมันมีข่าวลือว่าประมาณช่วงปีที่แล้วต้น ครับ เขาได้ลดบทบาทของเรามา1 รอบ แต่เราก็กลับมาประมาณกลางปีพร้อมที่พาน้องไปออกรายการที่เราทำกับทางช่องหนึ่งอันนั้นถูกอันนี้เข้าใจถูกไหมครับ เดี๋ยวนะครับหมายถึงขออีกทีนะค ห รับ มายถึงว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าพี่ติ๊กโดนลดบทบาทกับฟ็อกซี่แล้วเสร็จแล้วพี่ก็กลับมาทำรายการท่องเที่ยว แล้วก็เอาน้องไปออกรายการในการเป็นเดินป่านู่นนี่นั่น อ๋อ ก็รู้สึกว่าพี่ติ๊กกลับมาแล้ว อันนี้มันอยู่ในกระบวนการโปรเซส จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าในกระบวนการที่ผมพาน้องๆออกรายการ Navigator เนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะทราบแล้วแต่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบ ผมขอย้อนกลับไปหน่อย จริงๆแล้วรายการ Navigator เนี่ยที่ผมเคยทำทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3เนี่ยครับมา 14 ปีเต็ม แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมน่าจะเพียงพอแล้ว ผมก็เลยFarewell Navigator ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันหนึ่งผมมาทำน้องๆวง Proxy เนี่ยครับ พอเรารู้สึกว่าเราทำไอดอลเนี่ยเราก็อยากให้เขาเป็นไอดอลอย่างเต็มตัว นั่นคือการที่เขาทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ในทุกๆอย่างรอบด้านไม่ว่าจะเป็นการที่เป็นศิลปินของเขาร้องเพลง การที่เขาเพอร์ฟอร์มบนเวที การที่เขาจะต้องเป็นแบบอย่างของสังคมในการวางตัวต่างๆ การแสดงและสิ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเติมให้กับเขาคือในเรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดังนั้นผมก็เลยทำ proposal เป็นช่วงที่สถานีไทย PBS เนี่ยกำลังเปิดรับสมัครผู้จัดหรือว่ารายการใหม่ๆ ผมก็เลยนำเสนอ โดยที่มีความหวังดีว่าผมเนี่ยอยากจะให้น้องๆกลุ่มเนี้ยได้อยู่ในรายการ Navigator แล้วก็เป็นผู้นำที่จะทำให้ส่งเสริมงานอนุรักษ์ธรรมชาติออกไปสู่คนรุ่นเขา อันนี้คือที่มาที่ผมกลับมาทำไม่ใช่ว่าผมอยากทำของผมอยากทำเพราะผมอยากให้เขาอยู่ในรายการ Navigator ผมอยากให้เขาแบบมีอะไรพิเศษในแบบนี้ครับดังนั้นในสิ่งที่เขาออกในรายการ Navigator เนี่ยบังเอิญว่ามันดันเป็นช่วงที่เขาเนี่ยมีงานมากพอดี ก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถไปในรายการได้เป็นเพียงแค่บาง EP เท่านั้นนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยก็เป็น EP แรกที่เขามาเปิดได้ แล้วก็ผมก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่พอจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ๆให้หันมาสนใจธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในแบบฉบับของ Proxy และ Navigator ครับ ตอนที่ได้มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะพี่ติ๊กน้องๆเขาทราบไหมคะว่าโปรเซสมันมีการเปลี่ยนแปลงไปและระหว่างการดูแลการจัดสรรmanagement อะไรต่างๆ ผมคิดว่าในการเปลี่ยนการบริหารน้องๆทราบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าน้องๆเขาก็จะต้องดูว่าโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยเขาคุยกับใครเขาไม่ได้คุยกับใคร ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นครับ เขาไม่มีแบบ เขามีฟีดแบ็ก กับเราไหมครับเพราะว่ามันแบบที่เขานับส่วนใหญ่น้องๆก็คือพี่ติ๊ก หรือพี่ติ๊กไปเจอเขาล่าสุด ครับ ครับผม ผมเจอน้องๆล่าสุดเมื่อวาน แล้วเป็นยังไงบ้างครับเราได้บอกไหมว่าวันนี้มันจะเกิดขึ้น ใช่ครับผมไปเพื่อไปบอกเขา ครับ ครับฮะ แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรด้วย แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไร คือผมไปบอกว่าพอดีว่าเขาซ้อมเพื่อจะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ แล้วก็เป็นช่วงที่ผมนั่งสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เขาเบรกพอดี แล้วก็ผมก็โอเคน้องๆพี่มีอะไรอยากจะพูดหน่อย พอดีว่าในวันนี้ก็คือเมื่อวานที่ผมพูดวันพรุ่งนี้พี่จะมาแถลงข่าวนะ แต่ว่าไม่ได้กระทบกระเทือนถึงงานของน้องๆน้องๆซ้อมให้เต็มที่เลยรวมถึงว่าพี่คิดว่าพี่ไม่สามารถที่จะแถลงข่าวช้าไปมากกว่านี้แล้ว แล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะสม แล้วผมก็บอกว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำให้มันเกิดความเสียหายแต่อย่างใดอะไรเงี้ยครับก็ผมก็พูดเท่านี้แล้วก็จับมือกันแล้วก็กอดกันแล้วก็โอเคสู้ๆซ้อมให้เต็มที่ครับผม แล้วรีแอคของน้องเขาว่าไงกลับมาครับผมรีแอคของน้องนะครับผม เขาก็อาจจะมีความประหลาดใจนะครับ แล้วก็สีหน้าก็น่าจะมีความสงสัย แต่ว่าน้องๆเขาไม่ได้ถามอะไร แล้วก็ผมว่าเขาน่าจะเข้าใจแหละว่าพี่ติ๊กอยากจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะพูดอะไรเงี้ยครับเพียงแต่ว่าน้องๆเขาแค่ไม่ถามครับ ที่ผ่านมาเป็นพี่ติ๊กมีความสนุกกีดกันอะไรบางอย่างไหมคะ ว่า กลุ่มกีดกันอะไรบางอย่างที่พี่ติ๊กมีความรู้สึกนั้นไหมสำหรับพี่ติ๊ก ก็ในความรู้สึกของผมเนี่ยครับผมตั้งใจว่าถึงแม้ว่ามันเปลี่ยนการบริหารไปเนี่ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วในทุกๆครั้งโดยเฉพาะที่เป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการดีลงานที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องของโปรเจกต์ที่มันจะขึ้นต่างๆในเรื่องของเพลงเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเกิดขึ้นก็เกิดจากการคุยกันว่ามันจะเป็นในทิศทางนี้ซึ่ง
มันนั่นแปลว่าเราจะได้มีโอกาสมาพูดถึงเหตุและผล ซึ่งกันและกันว่าเราควรจะทำหรือไม่ควรทำมันเหมาะหรือไม่เหมาะ แต่ผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในขั้นตอนตรงนี้ครับ ซึ่งการมาแถลงวันนี้เขาบอกว่า คือพี่ติ๊กตัดบทบาทกับการดูแลพ็อกซี่โดยสมบูรณ์แล้วเหรอคะหรือว่ายังไง ผมไม่ได้ตัดบทบาท ผมก็ยังถือว่าผมอยู่ในฐานะของผู้ถือหุ้นคนหนึ่งเพียงแต่ว่าอำนาจในเรื่องของการบริหาร การตัดสินใจต่างๆ การตัดสินใจหรือว่าการเซ็นเอกสารอนุมัติเรื่องต่างๆเนี่ยผมก็จะไม่มีความสามารถที่จะทำตรงนั้นได้ เพราะว่าถูกลดบทบาทในตรงนี้ไปในการเปลี่ยนแปลงกรรมการนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยครับผมก็ยังสามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาของน้องๆพ็อกซี่ได้อยู่ คือผมรู้จักเขามาตั้งแต่วันแรก แล้วผมก็พอจะรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ถึงแม้ว่าเขาโตขึ้นก็ตามเนี่ยผมก็จะเป็นห่วงเขา แล้วผมก็อยากจะผลักดันเขาให้ได้ไกลเท่าที่ผมจะสามารถทำได้ แล้วก็ผมมีแต่ความปรารถนาดีให้กับน้องๆเสมอมานะครับมันคือความผูกพันที่เรามีต่อกันอยู่แล้วครับมันคือความฝันร่วมกันนะครับ ตั้งแต่ต้นจนถึงณปัจจุบันนี้เนี่ยที่ผ่านมาผมจะใช้แฮชแท็กว่าเราจะล่าฝันไปด้วยกัน เพราะว่าทั้งผมและ Proxy เนี่ยครับเราต่างมีความฝันร่วมกันทั้งคู่ Proxy ก็คือความฝันของผม แล้วผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งนี้ตลอดไปที่เขาเข้ามาในการที่เขาเดบิวต์เนี่ยครับหรือว่าเข้ามาออดิชั่นเนี่ยครับคือเขาเดินเข้ามาเพราะเขามีความฝัน แน่นอนในการที่ผมทำโปรเจกต์ The Brothers เนี่ยครับผมทำเพราะผมก็มีความฝัน ผมก็อยากจะเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งเนี่ยซึ่งเขาแบบได้กลุ่มในแบบที่เราต้องการ และเป็นไปตามแบบอย่างที่เราอยากจะเห็นเขา แล้วผมคิดว่าในวันนี้เนี่ยผมสามารถทำในตรงนี้ได้ครับผม พี่ติ๊กครับย้อนกลับไปวันที่ประชุมว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงกรรมการ ครับ เขาให้เหตุผลไหมครับว่าทำไมถึงจะต้องเอาพี่กับภรรยาออกนะครับ ไม่ได้ให้เหตุผลอะไรนะครับ จริงๆไม่ได้มีเหตุผลอะไรครับ จริงๆน่าจะพอทราบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เราก็ไม่ได้สมัครใจนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เราก็คัดค้านไปนั่นแหละครับแต่ว่าก็ในเมื่อหุ้นเขาเยอะกว่านะครับมันก็เป็นไปตามนั้นแหละครับ หุ้นของพี่ติ๊กกับภรรยารวมเท่าไหร่ครับผม 40%ครับ ของเขา60 ครับ แสดงว่าเป็นการยกมือโหวต จริงๆไม่ครับจริงๆเราคัดค้านในเรื่องของการประชุมว่ามันไม่ถูกต้องนะครับการเชิญประชุมอะไรต่างๆ แต่เรื่องนี้อยู่ในขั้นตอนตามกฎหมายอยู่ครับผม พี่ติ๊กรู้สึกเสียใจไหมครับจากต้นปีเราไม่ได้รับการพูดคุยไปถึงได้รับการต้องตอบกลับมาแต่พอปลายปีเขาดีดเราออกเนี่ยครับผม คือทั้งหมดความรู้สึกของผมเนี่ยครับผมเป็นห่วงวง Proxy มากที่สุดเลยครับเพราะมันเหมือนกับว่าแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมรู้สึกว่าคือผมทำงานชิ้นนี้ด้วยหัวใจของผมนะฮะครับแล้วก็ดังนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับ Proxy ก็คือมันคือความรักและคือหัวใจของผม สิ่งที่เราเสียใจที่สุดในวันนี้คืออะไรครับ ผมคิดว่าผมแคร์นะครับ แล้วก็ผมก็เป็นห่วงน้องๆ Proxy จริงๆแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยคือจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการจัดการหรือบริหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ยเราจะรับฟังฟีดแบ็กที่เขามีต่อบริษัท Dreamer Society Management มาโดยตลอด แน่นอนว่าตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยครับมันอาจจะล้มลุกคลุกคลานผิดบ้างพลาดบ้างทำถูกบ้าง แต่ว่าเราเนี่ยรับฟังดังนั้นเราจึงปรับปรุงแล้วเราก็แก้ไขมันโดยทันทีผมทำอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมเข้าไปอ่านในฟีดแบ็กก่อนหน้านี้แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยในโซเชียลมีเดียเขาก็จะพูดถึงบริษัทในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งถามว่าสิ่งที่เราทำมันมาเนี่ยแล้วผมเห็นรับฟังในเรื่องแบบนี้มันก็จุกนะครับมันก็จุก ในวันที่
ไป ครับผมคิดว่าด้วยสถานะคำว่าพ่อของพ็อกซี่หรือพี่ชายของพ็อกซี่หรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าไอ้คำเนี้ยมันไม่มีทางหายไป มันยังคงจะตราตรึงอยู่ในความรู้สึกอยู่ตลอดไปอยู่แล้วครับ สำหรับผมเรื่องความรู้สึก สำหรับเรื่องความรู้สึกเรื่องความสัมพันธ์ แต่ในฐานะที่เราไม่สามารถเข้าไปยุ่ง ใช่ครับ เกี่ยวอะไรกับ แต่ด้วย ลูกเร โดย ไ สถานะ มันรู้สึกยังไงบ้าง ผมก็พยายามนะครับ พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะทำให้สถานะและความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยและการที่จะจัดการหรือการบริหารศิลปินให้เขาไปได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยผมก็ยังอยากที่จะพยายามทำอยู่ครับ แสดงว่าที่ผ่านมาถูกสัดส่วนหุ้นมันส่งผลต่อการบริหารงานของเราและการตัดสินใจต่างๆเยอะมากใช่ไหม มันก็คือแสดงว่าพี่ติ๊กไม่มีอำนาจในบริษัทแล้วมีแค่ จริงๆต้องอธิบายอย่างนี้ครับเดิมเนี่ยมันมีผู้ถือหุ้น2ฝ่ายนะครับแล้วก็จริงๆก็คือตกลงหน้าที่กันชัดเจนพี่ติ๊กบริหารศิลปินทางฝั่งเขาบริหารการเงินนะครับจนมาช่วงปลายปี 67 ที่พี่ติ๊กบอกว่าอยากจะส่งเสริมให้น้องได้ไปต่อพี่ติ๊กก็คือจะขอเปลี่ยนแปลงบทบาทให้เขาเนี่ยเข้ามาร่วมบริหารศิลปินด้วยนะครับแล้วพี่ติ๊กก็จะถอยมาเหมือนเป็นคอนซัลท์มีอะไรสำคัญก็ต้องส่งมาให้พี่ติ๊กช่วยให้คำแนะนำเพราะในฐานะที่เป็นคนดูแลน้องมาตั้งแต่ต้นนะครับเพราะจริงๆจุดมุ่งหมายที่เราตั้งกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยคือในรูปแบบนี้นะครับแต่ณย้อนไปวันที่ตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันตั้งกันด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดมีอะไรก็จะคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่ได้มีการเขียนล็อกไว้ในสัญญาว่าจะต้องมีกรรมการจากของแต่ละฝ่ายนู่นนี่นั่นเหมือนบริษัทใหญ่ๆทั่วไปนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่ติ๊กก็ยังไม่ได้มีที่ปรึกษากฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นก็คือทำด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับแต่จริงๆที่ผ่านมาเขาก็ให้เกียรติเรานะครับพี่ติ๊กก็ทำหน้าที่เขาก็เป็นคนคอยอนุมัติคอยแบบว่าเรื่องการเงินอันนี้ได้ไม่ได้นู่นนี่นั่นนะครับแต่พอวันนี้พอพี่ติ๊กขอเปลี่ยนแปลงบทบาทพี่ติ๊กก็คาดหวังว่าเขาเนี่ยก็จะส่งมาถามเราก่อนเหมือนกันว่าก่อนจะอนุมัติอะไรต่างๆแต่กลายเป็นว่าข้อมูลที่พี่ติ๊กได้รับเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอให้พี่ติ๊กตัดสินใจหรือเมื่อเราถามไปแล้วเขาก็อาจจะไม่ตอบหรือตอบล่าช้าอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ตลอด1 ปีที่ผ่านมาเราก็พยายามหาหนทางในการแก้ไขมาโดยตลอดครับ ส่วนการถือหุ้นมันมีผลไหมคะมัน50-50 จริงๆต่อให้ถือหุ้นแค่ 10% แต่ถ้าเราปฏิบัติกันเคารพกันเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีปัญหาหรอกครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เหมือนโอเคจริงๆการเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นเจ้าของกรรมการคือผู้บริหารเนาะจริงๆการเป็นผู้บริหารเนี่ยนะครับเขาก็ยังปรึกษาหารือกันได้ผู้ถือหุ้นมันเหมือนว่าถ้าได้รับผลประโยชน์หรือขาดทุนก็รับไปตามสัดส่วนแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเรื่องการบริหารไม่ได้เกี่ยวกับหุ้นโดยตรงหรอกครับ แสดงว่าพี่ติ๊กรู้สึกว่าเรื่องเงินก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องความรู้สึกใหญ่ที่ทำอะไรแล้วขอโทษนะครับ ครับ ข้ามหน้าเราไปทั้งที่เราเป็นผู้ อืม บุกเบิก ไม่ได้คำนะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ คือผมว่าจริงๆแล้วคือเราเริ่มต้นกันแบบนี้ครับก็คือว่าเรายอมที่จะถือหุ้นน้อยกว่า เพราะว่าเราให้เกียรติ เพราะว่าตอนนั้นเราเห็นว่าบริษัทเขาแบบมีภาพลักษณ์ที่ดีนะครับ แล้วก็ทำศิลปินออกมาได้ถือว่ามีชื่อเสียง และถือว่าอยู่ในอันดับแถวแนวหน้าของตลาด แล้วก็เขาเสนอมาว่าเขาจะถือหุ้น 60 ให้เราถือ 40 ผมก็ยอม โดยที่เราจะมีการบริหารจัดการร่วมกัน โดยมีกรรมการทั้งหมด4ท่านด้วยกัน ก็คือมีทางฝั่งเขา2ทางผม2นะครับ อันนี้คือข้อตกลงร่วมกัน คือผมต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี้ยกับเมื่ออดีตเนี่ย ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนกรรมการนะ ผมไม่มีทางที่จะทำงานร่วมกับเขาเลย ถ้าเกิดว่ามันเริ่มต้นกันแบบนั้น แต่ว่าในการที่เรามีเจตนาร่วมกันในแบบนั้น คือมีกรรมการฝั่งละ2 คน แล้วก็เป็นการตกลงร่วมกัน ลงลายมือชื่อร่วมกัน อนุมัติร่วมกัน มันเป็นการอนุมัติร่วมกันทั้ง2 ฝ่ายอะครับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะอนุมัติแต่เพียงลำพังไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่เรายอม นั่นคือเราจึงมีการทำงานร่วมกันครับผ ใน ม วันนี้มันไม่ใช่แล้ว เท่ากับเขาเห็นคำพูดตั้งแต่แรก จะเรียกว่ายังไงดีครับ ก็ไม่แน่ใจครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปถามทางฝั่งเขาดูแล้วกัน อันนี้พี่ติ๊กเล่าให้ฟังจากมุมของพี่ติ๊กนะครับ ครับ ไม่ได้จริงๆมันเป็นทางนายของ ครับ เขาไม่เคารพกับสิ่งที่ ไม่เป็นไปตามเจต หรือ นา มันมีรายลักษณ์อักษรหรือมันมีอะไร ต้องบอกงี้ครับในการตั้งบริษัทเนี่ยปกติเขาเรียกว่ามีสัญญาระหว่างผู้ถือหุ้นเนาะจะมีการกำหนดกันแต่ในกรณีของคนทั่วๆไปที่ไม่ได้มีที่ปรึกษากฎหมาย ก็จะมักจะไม่ได้มีการเขียนอะไรไว้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นไปตามตัวบทกฎหมาย ก็คือใครมีเสียงมากกว่าคนนั้นก็โหวตได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ติ๊กพูดว่าจะตกลงกันฝ่ายละ2-2อย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้ถูกเขียนเอาไว้ในอดีตครับ พี่ติ๊กคิดว่าการออกข่าววันนี้มันจะมีผลกระทบตามมา หมายถึงผลกระทบในเรื่องของ จะมีปัญหาอะไรข้างในเกิดขึ้นไหม
หรือว่าทำไมพี่ติ๊กอยู่ดีต้องตัดสินใจเพื่อที่จะดำเนินคดีกฎหมาย หรือว่าเพื่อที่จะให้สังคมยังไงบ้าง ผมคิดว่าผมต้องมาชี้แจงกับสังคม เพราะว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ค่อนข้างจะมีสังคมตั้งคำถามว่าพี่ติ๊กหายไปไหน ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วพี่ติ๊กไม่ได้ไปหายไปไหน ผมพยายามทุกวิถีทาง เพื่อที่จะได้มีส่วนร่วมในการพิจารณาตัดสินใจ เรื่องต่างๆของบริษัทนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหน ครับผมยังอยู่เพียงแต่ว่าเราเจอปัญหาครับผม มีทางออกของปัญหานี้หรือยังบ้างไหม คือผมคิดว่าทางออกคือต้องคุยกัน คือผมพูดมาโดยตลอดทั้งปีนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราควรจะเอาทุกอย่างเนี่ยขึ้นมาวางบนโต๊ะแล้วมองแล้วก็คุยกัน ให้มันชัดเจนกันไปเลย ผมพูดอย่างนี้ในทุกๆ ครั้ง แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการมันอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่เกิดการปฏิบัติจริงๆครับ จริงๆเราเท่าหลังจากนี้เราอยากได้รับสิ่งไหนที่เราเคยตัดสินได้รับการตัดสินใจคือกลับมาไหมครับ ผมว่าต้องคุยกันว่าจะเอายังไงนะครับ คือผมเป็นห่วงน้อง ผมห่วงน้องแล้วก็ในทิศทางของศิลปินนะครับ โอเคแน่นอนว่าศิลปินเนี่ยครับเขาก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นที่นิยมเป็นที่รู้จักขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือผมภูมิใจมากนะครับ แต่ว่าในหลายๆอย่างระหว่างทางเนี่ยมันก็จะได้รับฟีดแบ็กต่างๆ คือมันไม่ใช่แค่ตัวศิลปินอย่างเดียว เพราะว่ามันมีทั้งเรื่องของลูกค้าคู่ค้าของเราทั้งในเรื่องของคนทำงานร่วมกันทั้งในเรื่องของแฟนคลับproxy ที่เราเรียกว่า user นะครับเราจะทำยังไงเพื่อให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเกิดภาพลักษณ์ที่ดีของบริษัท Dreamer Society ครับ พี่คิดว่าเราจะกลับไปร่วมงานกับเขาได้ไหมครับ ผมสำหรับผมนะครับ ผมไม่มีปัญหาอะไรเลย ผมว่าทุกอย่างขึ้นโต๊ะเจรจากัน ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรต้องการอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้ แล้ววันนี้ทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลงกรรมการครับผม ทำใจไหมครับถ้าวันหนึ่งจะต้องสิ่งที่เราคาดหวังว่าต้องกลับไปที่เดิมแต่มันหลุดมือครับมันคิดถึงแผนเผื่อไว้ไหมครับ ยังไม่ได้คิดครับอืมครับ เพราะยังมีความหวังอยู่ ความหวังของผมอยู่ด้วยความรักที่มีต่อ Proxy ครับ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันส่งกระทบต่อเราไม่ถึงลูกเราใช่ไหม เอิ่ม เพราะเราไม่รู้ว่าหลังจากไม่มีเราแล้วลูกเราทิศทางของเขามันจะเป็นยังไง ก็ด้วยครับ แล้วก็ในอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะว่าก็เท่ากับไม่ว่าจะเป็นเอกสารการจัดการต่างๆ ข้อมูล การดีลผมก็จะไม่รับทราบข้อมูลอีกต่อไปแล้วครับ ซึ่งพี่ก็จะทำโดยที่ไม่ให้กระทบกับความของน้องมากที่สุด มันจะมีผลกระทบกับสิ่งที่มันจะออกมาในกับผู้บริหารสองคนขัดแย้งกันนะครับผม โดยส่วนตัวพี่ติ๊กก็ยังอยู่ในบทบาทที่สนับสนุนน้องๆอยู่เสมอนะครับในส่วนของตรงนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องทางธุรกิจที่แยกจากส่วนของตัวน้องๆแล้วกันนะครับพี่ติ๊กก็ยังให้กำลังใจน้องยังช่วยให้คำปรึกษาน้องๆเหมือนเดิมนะครับแต่ส่วนนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องการบริหารจัดการทางคอมเมอร์เชียลที่จะต้องคุยกันนะครับว่าทิศทางน้องๆในอนาคตต่อไปจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งพี่ติ๊กยังยืนยันเสมอนะครับไม่ได้อยากทะเลาะกับใครมาคุยกับพวกผมเนี่ยสักระยะแล้วก็มองว่าเราอยากจะคุยกันนะครับพยายามจะหาเวทีที่จะคุยกันนะครับแต่ถ้าทางนั้นปิดกั้นเราก็ไม่รู้จะคุยยังไงเหมือนกันนะครับวันนี้พี่ติ๊กจริงๆพี่ติ๊กอยากแถลงข่าวนานละทางผมนี่แหละห้ามไว้ว่าพี่มันเดี๋ยวมันจะกระทบกับบริษัทนะนู่นนี่นั่นนะครับแต่จนสุดท้ายมันไม่มีช่องทางจะคุยแล้วนะครับวันนี้พี่ติ๊กก็เลยบอกว่างั้นก็คงต้องออกมาบอกเพราะว่ามันเกิดกระแสสังคมตั้งคำถามกับพี่ติ๊กจำนวนมากว่าพี่ติ๊กหายไปไหนครับผม และแสดงว่าตั้งแต่วันที่เปลี่ยนกรรมการพี่ติ๊กออกมายังไม่ได้คุยกับเขาหรือเขายังไม่เข้ามาคุยกับเรา เพิ่งเปลี่ยนกรรมการไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับเราก็เลยออกมาแถลงสัปดาห์นี้ครับจริงๆคือต้องบอกว่าในปีที่แล้วที่พี่ติ๊กเป็นกรรมการอยู่แต่เราบอกเขาแล้วว่าให้เขาเป็นฝ่ายบริหารจัดการเพราะฉะนั้นพี่ติ๊กให้เกียรติเขาเสมอพี่ติ๊กก็เลยไม่แถลงไม่ทำใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือว่าก็ให้ทางเขาเนี่ยทำหน้าที่ให้เต็มที่เราแค่ขอข้อมูลว่าจะมีดีลนั้นดีลนี้กับน้องดีไม่ดีขอให้มาคุยกับเรานะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าในอดีตที่กลับข้างกันเนาะตอนพี่ติ๊กเป็นผู้บริหารพี่ติ๊กจะมีดีลอะไรพี่ติ๊กก็จะส่งให้เขาดูก่อนเพราะฉะนั้นพี่ติ๊กแค่รู้สึกว่า
เราน่าจะทำเหมือนกัน อ่า พี่ติ๊กขอแค่นี้เอง แล้วหลังจากนี้ไปทางทีมกฎหมายจะดำเนินการยังไงต่อไปครับผม ก็พยายามหาช่องทางคุยครับ เราก็ใช้กระบวนการตามกฎหมายนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะคุยกับเราไหมจะคุยกับเราเมื่อไหร่นะครับแต่ในส่วนของการสนับสนุนพ็อกซี่ของพี่ติ๊กก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวถ้าทางฝั่งนู้นก็ได้ดูอยู่เนาะแล้วก็เราก็คิดว่าฝั่งนู้นมีผู้ใหญ่นะครับมาเจรจากันนะครับจริงๆเราก็ได้ทำหนังสือส่งถึงผู้ร่วมทุนของเขาแล้วว่าเรื่องนี้เราอยากให้คุยกันนะ เราไม่อยากให้เสื่อมเสียชื่อเสียงใดๆนะครับถ้ามันจะผิดพลาดมันคือเรื่องของการธุรกิจ แต่ตัวน้องๆไม่กระทบเรายังสนับสนุนอยู่เหมือนเดิมครับ ทางทีมกฎหมายตั้งธงไว้ประมาณไหนครับ ตั้งธงกับเขาว่ายังไงว่าจะให้พี่ติ๊กกลับไปเป็นกรรมการเหมือนเดิมหรือว่าให้มี ในการ มาตั้งธง เดิม ครับ ยังไง ก็ ในารพูดคุย ไม่มีธงใดๆทั้งสิ้นครับพี่ติ๊กไม่ได้มีธงเราอยากกลับมาคุยกันว่าขอให้ย้อนกลับไปตอนปี 62 ตอนที่เราตั้งกัน เราคุยกันไว้ยังไง อยากให้ทำกันอย่างนั้นนะครับขอให้เคารพสัญญาเคารพความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากกว่า คือผมเชื่อว่าในกระบวนการทุกอย่างนะครับมันต้องโปร่งใส ซึ่งไอ้ความโปร่งใสและความซื่อสัตย์ต่อธุรกิจร่วมกันเนี่ยผมมีให้มาโดยตลอดครับ กลัวมันจะบานปลายไปถึงเราไม่มีสิทธิ์ไหมครับ เอิ่ม คืออย่างน้อยพี่ติ๊กก็ยังมีสิทธิ์ในฐานะผู้ถือหุ้นอยู่ดีนะครับพี่ติ๊กก็ยังไม่ได้ทอดทิ้งไปไหนต้องบอกงี้ว่าเดี๋ยวหลายคนบอกว่าพี่ติ๊กทิ้งไปเลยหรือเปล่าไม่ครับพี่ติ๊กก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นแต่สิทธิ์ของผู้ถือหุ้นกับสิทธิผู้บริหารเนี่ยมันไม่เท่ากันแค่นั้นเองครับผม ครับ ที่ครับระยะเวลา1 ปีที่เราไม่ได้มีส่วนร่วมหรือว่าไม่ได้ออกความคิดเห็นนะครับ เราความรู้สึกเราเป็นยังไงต้องใช้ชีวิตอยู่ในทั้งที่เราเป็นคนเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก คือผมก็พยายามมาโดยตลอด1 ปีนะครับพยายามด้วยตัวเอง จนไม่ไหวแล้วก็เลยต้องพึ่งที่ปรึกษาด้านกฎหมายครับแล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้ คือในสิ่งที่ผมกังวลมากๆเลยครับก็คือว่าเราทำงานศิลปะนะครับแล้วก็เราก็อยากจะทำให้แบบมันดี แล้วก็งานเนี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบแค่ส่งเสริมให้ศิลปินดังมันมีช่วงเรื่องของระหว่างทางด้วย เพื่อที่จะเกิดความประทับใจต่อในทุกๆฝ่าย อย่างที่ผมได้เรียนไปข้างต้นนะครับว่าจะเป็นฐานของแฟนคลับ คนที่เขามาเจอน้องๆการที่น้องๆเขาได้มีโอกาสไปเจอการทำงานประสบการณ์ต่างๆของเขารวมถึงลูกค้าคู่ค้าของเราอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าในการดำเนินนโยบายในการทำงานของเรา การที่เราจะผลักดันให้ศิลปินสู่เป้าหมายของเราเนี่ยแต่ระหว่างทางเนี่ยผมต้องการให้มันเกิดความรักและความรู้สึกดีๆต่อกัน แล้วก็มีฟีดแบ็กที่ดีกับบริษัทครับ มันดีไหมครับเพราะปกติพี่ติ๊กจะเป็นคนยิ้มตลอดเวลาพอเจอเรื่องนี้พี่ติ๊กมันไม่ค่อยยิ้ม เป็นทุกข์ อ๋อครับ เป็นทุกข์ไหมครับ ก็กังวลครับก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับ แสดงว่าเรา ครับ มันยังมีในใจมันยังหวังใช่ไหมครับถามรอบหนึ่ง หวังว่าอย่างไรครับ อยากกลับไปดูแลสิ่งที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก คือผมว่าถ้ามันเกิดการบริหารจัดการร่วมกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทุกๆอย่างมันสามารถที่จะตรวจสอบได้ เอาขึ้นมาวางบนโต๊ะชัดเจนโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตการทำงานร่วมกันแบบนี้คือสิ่งที่เราปรารถนาอยู่แล้วครับ พี่ติ๊กสิ่งหลายๆคนบอกว่าเขาที่จะขาดพี่ติ๊กไปไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่คู่กันมาตั้งแต่วันแรก ผมคิดว่าไม่หรอกครับ เพราะว่าน้องๆเนี่ยครับเขาก็ต้องเติบโตขึ้นตามหน้าที่การงานของเขา ผมในฐานะที่เริ่มต้นมาพร้อมๆกับเขา คือไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ จะดูแลเขาต่อหรือไม่ดูแลเขาต่อก็ตาม สิ่งที่ผมเห็นเขาเติบโต แล้วอย่างพอเวลาเขาไปทำงานฟีดแบ็กกลับมามีคนรักเขามีคนชื่นชอบเขาแล้วก็เขามาชมน้องๆให้ผมฟัง อันนี้มันก็คือแบบมันเป็นส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจในสิ่งนี้มากๆเลย มันทำให้หัวใจผมชุ่มชื้นนะครับ ลูกๆก็จะมีคอนเสิร์ตเราไปดูไหมครับ เนี่ยผมจะมาเชิญชวนว่า โอเคนะครับ อย่าลืมไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็บัตรคอนเสิร์ตก็ยังเปิดขายอยู่นะครับ แต่พี่ติ๊กไปดูนะคะ ไปดูครับไปให้กำลังใจน้องๆครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆไหมครับผมเพราะด้วยความที่เขาก็ตอนนี้จะสับสนทางซ้ายหรือขวาหรืออะไรไม่เกิดอะไรขึ้น ผมคิดว่าอยากให้น้องๆโฟกัสในเรื่องของสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ ก็คือในเรื่องของหน้าที่การงานที่เขาต้องรับผิดชอบนะครับในฐานะที่เขาเป็นไอดอลการเพอร์ฟอร์มการซ้อมของเขาการที่เขาไปเจอสังคมความประพฤติต่างๆ
ลักษณะที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อมต่างๆ ก็อยากจะให้เขาโฟกัสในตรงนี้ แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองฝัน เราจะล่าฝันไปด้วยกันครับขอบคุณทุกๆคนมากๆครับขอบ ขอบ คุณ คุณ ครับ ครับขอบคุณครับ